ณโรงเรียนพนัสพิทยาคารเวลา 12 นาฬิกาเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะเฮ้ยไปตรงนี้ไปซึ่งเหตุการณ์ที่ไม่ถูกต้องนะครับเวลาเกิดแผ่นดินไหวไม่ควรใช้ลิฟต์เป็นอันขาดเฮ้ยทำใช้ลิฟต์ไปที่อื่นดีกว่าไม่ต้องถ้าเราทำการเงินของแผ่นดินไหวอะเราคงจะไม่ที่เราดูที่ตรงนี้ณโรงเรียนพนัสพิทยาคารเวลา 12 นาฬิกาเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะเฮ้ย